แลมดา x ส่วนแลมดาลบ vt ส่วนแลมดาไม่งงเนื้อกระจายเข้ามาตรงนี้จากนั้นจากสูตรเนี่ยเรารู้แล้วว่า v เท่ากับแลมดาส่วน t เนอะดังนั้น v ส่วนแลมดาก็เท่ากับ1ส่วน t ดังนั้นตรงนี้ v ส่วนแลมดาตรงนี้ได้กลายเป็น1ส่วน t ซึ่งตรงนี้คือสูตรที่ 8.1 กับสูตรที่ 8.2 คือมันสูตรเดียวกันแหละลูกแค่เปลี่ยนสมการไปเฉยถึงไหนละy ก็คือการกระจัดของคลื่นที่ตำแหน่ง x เวลา t a คือ amplitude x คือตำแหน่งใดๆบนแกน x y คือความยาวคลื่น t ก็คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ไปส่วน t ใหญ่ก็คือคาบโอเคนะเราได้สูตรมา3สูตร4สูตรมาดูต่ออันเนี้ยถ้าเกิดเขากำหนดค่า k มาค่า k เท่ากับ2 พายส่วนแลมดาอันนี้มาดูนะ2 พาย x ไอตัวเนี้ยสมการที่ 8.2 เนี่ยเขามาแปลงให้กลายเป็นสมการตัวนี้ก็คือเขาปรับรูปมาจากนั้นเขาก็บอกว่าถ้าเขากำหนดมาให้ k เท่ากับ2 พายส่วนแลมดาล่ะนี่ไงลูก2 พายส่วนแลมดาให้เป็น k แบบเนี้ย2 พายส่วนแลมดาให้เป็น k ใช่ไหมให้มันเป็นค่าคงตัวการแผ่หรือว่าเลขขึ้นเนี่ยดังนั้นเราเคยรู้ว่าโอเมก้าเนี่ยเท่ากับ2 พาย t ตรงนี้2 พาย t คือโอเมก้าใช่ไหมมันเลยได้สูตรใหม่เป็น y เท่ากับ a sin kx ลบด้วยโอเมก้า t ไม่งงนะอันนี้ก็เป็นสูตรเดิมแหละแต่เป็นสูตรที่ 8.3 โอเคนะดังนั้นในสมการการกระจัดคลื่นที่เคลื่อนที่ไปทางขวามือเนี่ยสามารถนำไปอธิบายลักษณะของคลื่นที่เวลาใดๆหรือว่าใช้หาปริมาณต่างๆของคลื่นได้อย่างเช่นเราจะหาเฟสเราจะหาแอมพลิจูดความยาวคลื่นความถี่หรือว่าคาบได้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจะได้ไม่งงดูอันนี้ก่อนข้อ 1โจทย์บอกว่าคลื่นต่อเนื่องขบวนหนึ่งเนี่ยมีความเร็วเท่ากับ20 เมตรต่อวินาทีก็คือค่า v เนาะเกิดจากแหล่งกำเนิดการสั่น10 รอบก็คือ f 10 รอบต่อวินาทีณจุด2จุดบนคลื่นที่ห่างกัน 1.5 เมตรห่างกัน 1.5 เมตรก็คือเดลต้า x เนาะจุดที่ห่างกันก็คือ x 2ลบ x 1ก็ได้เท่ากับ 1.5 ถ้าถามว่ามีเฟสต่างกันเท่าไหร่ก็คือเขาให้หาเฟสเนาะหาเฟสเราก็ลองมาแทนค่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะใช้สูตรไหนดี2 พายแลมดาเซต้าอันนี้เหมือนแบบฝึกหัดข้อ 1เลยมิดข้อ 1ไหนลูกข้อ 1ที่มาเทียบหาใช่แต่ว่าใช้สูตรคนละสูตรแต่ถ้าเกิดเอาสูตรนี้ไปใช้ในข้อ 1ก็จะใช้ได้ใช่ไหมเธอจะพูดแบบนี้ใช่ไหมใช่ค่ะดังนั้นหนูก็ใช้สูตรนี้สูตรเนี้ยสูตรที่7เนี่ยลูกแต่ก่อนที่จะใช้สูตรที่7เนี่ยเราต้องหาแลมดาก่อน v เท่ากับ f แลมดาใช่ไหมดังนั้นแลมดาจะเท่ากับ v ส่วน f v คือ20 f คือ10ดังนั้นก็คือ2 เมตรจากนั้นเราก็มาหาเซต้าจากสูตรที่8สูตรที่8มันก็คือตัวนี้a sin เดี๋ยวนะใช้สูตรนี้หรอ a sin square root 2 pi x 2 pi x ส่วนแลมดาใช้สูตร2 pi x ส่วนแลมดาโอเคนะดังนั้นใช้สูตรเซต้าเท่ากับ2 pi เดลต้า x ส่วนแลมดานี้หนูก็แทนค่าไป2คูณ pi x คือ 1.5 หารแลมดาคือ2 2ตัด2เหลือ
2ตัด2เหลือ2คูณ2 22ส่วน7ทำไมเหลือ3พายนะ 1.5 คูณ 2ได้เท่าไหร่ลูก1.5 คูณ 2ก็เป็น3เนอะก็เป็น3พายส่วน2เซต้าเท่ากับ3พายส่วน2เรเดียนจากนั้นหนูก็มาเทียบมาดัตยางเขาบอกว่าจุด2จุดเนี่ยห่างกัน2เมตรมีเฟสเท่ากับ2พายใช่ไหมดังนั้น2จุดที่ห่างกันเนี่ยก็คือ1ลูกคลื่นเนาะเท่ากับ2พายแต่ถ้าเกิด2จุดเนี่ยนี่2เมตรนะมันห่างกันที่ 1.5 เมตรเนี่ยมันจะต่างกันเท่าไหร่หนูก็เอา 1.5 คูณ2พายแล้วก็ส่วนด้วย2ก็จะได้3พายส่วน2เห็นไหมเราจะใช้เทียบเป็นดัตยางก็ได้หรือจะใช้สูตรก็ได้จากนั้นคำตอบก็คือ3พายส่วน2แค่นั้นเองต่อมาดูข้อ 2.5 ข้อ 2.5 อันนี้หาหลายขั้นตอนหน่อยปิดโจทย์ก่อนโจทย์บอกว่าจากสมการเคลื่อนที่ของคลื่นกับขบวนหนึ่งซึ่งแสดงสมการให้สมการมายิ่งใหญ่มาก y เท่ากับ2 sin 2 pi x ส่วน30ลบ t ส่วน 0.01 เมื่อ x กับ y มีหน่วยเป็นเซนติเมตรให้เราหากอไก่ถึงงองูดังนั้นเรามาหากอไก่ก่อนกอไก่ที่เขาให้หาก็คือให้หาแอมพลิจูดของคลื่นเนาะกอไก่ก็คือหาค่า a ซึ่งจริงๆเนี่ยเรารู้ค่า a จากสมการแล้วสมการมันคือเดี๋ยวมีเขียนสมการกันดีกว่าสมการมันคือ y เท่ากับ2 sin 2 pi x ลบ30ลบด้วย t ส่วน 0.01 มันคือสูตรอะไรเนี่ยสูตรมันคุ้นไหมมันคือสูตร a sin นี่ใช่ไหมมันคือสูตรที่อะไรเนี่ยมันคือสูตรที่6ไหมเดี๋ยวมันคือสูตรที่ 8.2 ไงลูกเนี่ยตรงๆเลยใช่ไหมเนี่ยมันคือสูตรที่ a sin ตรงเนี้ยเดี๋ยวมีเขียนสูตรที่แคปสูตรที่ 8.2 ไปป่ะตอบย้ำคำงูหนูเลยตอบไปเถอะตอบผิดตอบถูกก็อย่างน้อยก็ตอบดีกว่าไม่ตอบอันนี้เห็นไหมสูตรเดียวกันเลยเห็นปะ a อีก2ตัวนี้ก็คือ a ใช่ไหม sin 2 พายก็ x ตัวนี้เป็นแลมด้า t ส่วน t ใหญ่นะสูตรเดียวกันเลยเขาให้สมการมาแล้วดังนั้นเราจะหา a หากอไก่ก็คือหา a แอมพลิจูดซึ่งแอมพลิจูดเท่ากับ2มันบอกมาในรูปของสมการแล้วก็ไม่ต้องหาต่อแล้วต่อมาขอไข่เขาให้หาความยาวขึ้นก็คือแลมด้าคือ30เนี่ยลูกเซนติเมตรแอมพลิจูดก็เซนติเมตรนะอันนี้2เด้อไม่ใช่ a ต่อมาคอควายเขาให้หาคาบก็คาบ t เท่ากับ 0.01 วินาทีเนี่ยดูจากสมการงองูให้หาความเร็วสูงก็คือ v เท่ากับ f แลมด้าใช่ไหม f เรารู้ไหมเนี่ย f ก็คือ1ส่วน t ใช่ไหมตัวบอก f มาไหมf ก็คือ1ส่วน t แล้วก็คูณแลมด้าคือ30 1ส่วน t ก็คือ1ส่วน 0.01 แล้วก็คูณ30มันจะได้เท่ากับ 3,000 มันจะได้ v เท่ากับ 3,000 เซนติเมตรต่อเซกโอเคนะสุดท้ายข้อจอจานจะยาวหน่อยไปถึงแล้วกันจอจานเนี่ยเขาบอกว่าให้หาลักษณะของคลื่นที่เวลา t เท่ากับ 1.5 t เราก็ใช้สูตรนี้เลยสูตรที่มีแคปมาให้ก็คือ y เท่ากับ a sin 2 pi y เท่ากับ a sin 2 pi แล้วก็แลมด้าx ส่วนแลมด้าลบด้วย t เล็กส่วน t ใหญ่มาแทนค่าไป a คือ2 sin 2 pi x คือเท่าไหร่ไม่รู้ไหมไม่รู้ x แลมด้าคือ30ลบด้วย t
ที่โจทย์บอกมาคือ 1.5 t ใช่ไหมหารด้วย t แบบนี้เดี๋ยวเราจะมาแปลงสมการกัน จากนั้น ตัวนี้เหมือนเดิม2 sin 2 pi เรามาคิดข้างในก่อน t ตรงนี้ตัดกันก็จะเหลือ x ส่วน 30 ลบด้วย 1.5 โอเคปะนะจากนั้น เรากระจายตัวนี้เข้าไป กระจาย2 pi เข้าไป กระจาย2 pi เข้าไปนะ ก็จะเป็น2 sin 2 pi x ส่วน 30 กระจาย2 pi เข้าไปนะ ลบด้วย2คูณ 1.5 ก็เป็น3ก็คือ3 pi นะ จากนั้น2 sin ตัวเนี้ย2 pi x ส่วน 30 2ตัดกับ30ก็เหลือ15ก็เลยทำให้เหลือ pi x ส่วน 15 ลบด้วย3 pi เห็นไหมจากนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าที่ t เท่ากับ 1.5 t เนี่ยมันก็คือ y เท่ากับ2 sin แลมด้า x ส่วน 15 ลบ3 t จบแค่นี้พอนะลูกไม่ต้องไปหาต่อโอเคนะเพราะมันจะเข้ากับรูปของสมการไงให้หาตามรูปของสมการโอเคนะมีใครงงตรงไหนนะลูกงงไหมไม่ต่ออีก เม็ดอธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ข้อนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ตั้งแต่แรกเลยเหรอตั้งแต่กอไก่เลยใช่ไหม ตั้งแต่แทนสูตรอะมิด อ๋อ จอจานอะ อาจารย์ช้าๆนะอันแรกเขาบอกว่า t เท่ากับ 1.5 t ซึ่งเรารู้แล้วว่าสูตรมันคือ y มันตรงกับสูตรนี้เนาะ a sin 2 pi x ส่วนแลมด้าลบด้วย t เล็กส่วน t ใหญ่ตามนี้จากนั้นเราก็มาแทนค่าที่เรารู้ a คือ2 sin คูณด้วย2 pi ค่า x เราไม่รู้แลมด้าคือ30ค่า t โจทย์ให้มาคือ 1.5 t ใหญ่ส่วนด้วย t ใหญ่ t ใหญ่กับ t ใหญ่เหมือนกันเราตัดออกไปนะจากนั้นก็คิดเลขต่อก็เป็น2 sin 2 pi เหมือนเดิมก็จะเป็น x ส่วน30ลบ 1.5 เห็นนะจากนั้นเราจะกระจาย2 pi เข้ามาในวงเล็บก็จะได้เป็น2 sin ก็เป็น2 pi x ส่วน30ลบด้วย2 pi คูณด้วย 1.5 2 pi คูณ 1.5 คูณ2ก็คือ3ก็เป็น3 pi นะตรงนี้2ตัด30ก็เหลือ15ก็จะเป็น y เท่ากับ2 sin pi x ส่วน15ลบ3 pi จบแล้วลูกแค่นี้เป็นคำตอบเห็นไหม ใช่ค่ะ โอเคดูกัน2.3ว่าการบ้านมันยากไหมโอเคไม่ยากนั้นสอนเท่านี้แล้วก็การบ้านมีข้อเดียวเองเหรอทำไมฉันใจดีเกินไปนะนั้นต่ออีกเรื่องหนึ่งอีกนิดนึงเป็นการรวมคลื่นแล้วให้การบ้านมีไว้1 ข้อแล้วค่อยเขียนทีเดียวได้ไม่งงไม่งั้นเลยก็อีกนิดเดียวก็เลยไปมาเรื่องการรวมคลื่นนิดเดียวเลยดูการรวมคลื่นก็คือเราจะพิจารณาคลื่นบน2 คลื่นที่เคลื่อนที่ในตัวกลางเดียวกันขณะที่คลื่นทั้ง2 คลื่นที่มาพบกันเนี่ยก็จะมีการรวมเป็นคลื่นลูกใหม่
บางทีมันอาจจะรวมกัน มันจะมีรวมแบบเสริมกับรวมแบบหักล้าง จะมี2แบบเดี๋ยวเรามาดูรวมแบบเสริม รวมแบบเสริมก็คือคลื่นดลที่อยู่ในสันคลื่นซ้อนทับกับสันคลื่นอันนี้สันคลื่นทั่วอันนี้สันคลื่นใช่ไหมลูกด้านบนตรงนี้คือสันคลื่นลูกที่1ลูกที่ A กับลูกที่ B เนี่ยเข้ามาซ้อนทับกันก็เลยรวมตัวกันใหญ่ขึ้นสมมุติว่า A เนี่ยมันเป็น1เซนติเมตรสูงแอมพลิจูดเท่ากับ1และ B ก็เท่ากับ1เซนติเมตรจากนั้นพอมันรวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็น1 บวก 1ลูกก็ได้เป็น2เมตรพอมันมารวมกันเสร็จมันก็จะแยกกลับไป B มันก็จะผ่านมาฝั่งนี้ใช่ไหมจากเดิม A มันอยู่ฝั่งซ้าย B ก็จะมาฝั่งซ้ายเพราะ B มันก็จะวิ่งผ่านไปเนาะB คือสีม่วงและ A ก็คือตัวนี้เห็นไหมมันก็จะสลับตำแหน่งกันวิ่งมาชนกันเสร็จแล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้าตัวที่วิ่งมาก็เคลื่อนไปข้างหน้าส่วนตัวนี้ก็เคลื่อนไปข้างหน้าฝั่งใครฝั่งมันแบบเนี้ยเราเรียกว่าการเสริมกันการรวมกันแบบเสริมกันก็คือช่วงที่มันมาเจอกันเนี่ยมันเกิดความสูงขึ้นจากเดิมเราน่าจะเคยไปทะเลแหละเราน่าจะเคยเห็นคลื่นที่มันมารวมกันแล้วมันก็จะสูงขึ้นแล้วพอมันแยกออกจากกันมันก็จะลดเป็นคลื่นตัวเดิมโอเคนะอันนี้คือเสริมกันแล้วเรามาดูหักล้างบ้างหักเดี๋ยวพูดเสริมมันเสริมเนี่ยอาจจะเกิดที่ท้องขึ้นกับท้องขึ้นได้นะในกรณีถ้าเกิดท้องขึ้นมาอย่างนี้ A แล้วก็ B แบบนี้อันนี้ A อันนี้ B พอมันมาเจอกันปุ๊บมันก็จะเสริมกันให้ยาวอย่างนี้โอเคนะก็คือเป็น A บวก B สุดท้ายมันก็จะแยกจากกันโดยที่ A จะมาอยู่ทางนี้แล้วก็ B เนี่ยมาอยู่ทางนี้โอเคนะก็คือเกิดเฉพาะสันกับสันท้องกับท้องเท่านั้นถ้าเป็นเสริมกันโอเคนะเสริมกันจะต้องเหมือนกันแต่ถ้าหักล้างกันก็คือจะเกิดจากสันกับท้องอย่างตัวนี้คือสันเนาะ A คือสันและ B คือท้องสันกับท้องมาเจอกันพอมาเจอกันช่วงที่มันผ่านกันเนี่ยช่วงที่มันมาผ่านกันอย่างนี้ลูกมันจะหักล้างกันก็เลยทำให้มันนิ่งไปเห็นไหมก็เหมือนกับว่าตรงนี้มันคือ1เซนติเมตรและตรงนี้คือ1เซนติเมตรเหมือนกันพอมันมาเจอกันเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งต่างกันใช่ไหมมันก็เลยลบกันมันเป็นอย่างนี้ลูกอันนี้1กับ-1ใช่ไหมก็เป็น-1บวก1อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น0 A บวก B ก็เลยเท่ากับ0จากนั้นมันก็จะขึ้นไปคนละทิศเหมือนเดิม B ก็ไปทางทิศที่มันเคลื่อนที่ไป A ก็ไปทางทิศที่มันเคลื่อนที่ไปแค่นั้นเองง่ายเนาะโอเคนะก็คือถ้าเกิดเสริมกันก็เกิดจากสันคลื่นกับสันคลื่นมาบวกกันหรือว่าท้องคลื่นกับท้องคลื่นมาบวกกันก็จะเกิดลูกคลื่นที่สูงขึ้นแต่ถ้าหักล้างกันเนี่ยเกิดจากสันคลื่นกับท้องคลื่นมารวมกันทำให้มันหักล้างกันกลายเป็นคลื่นนิ่งโอเคนะมินให้กันบ้านไป2ข้อ3ข้อจบแล้วเดี๋ยวให้กันบ้านจะได้ไม่งงมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมมีใครงงตรงไหนไหมมีค่ะตรงไหนคะตัวอย่างแรกเลยค่ะมิตรนี่ใครเนี่ยต้องนานเพิ่งมาพูดถึงตัวอย่างแรกโจสิตาไม่รอมิตรอธิบายเสร็จก่อนอย่างนี้ค่อยถามได้เดี๋ยวใส่กันบ้านก่อนเดี๋ยวลืมกันบ้าน2ข้ออะไรกันครับเนี่ยนึงนะเดี๋ยวเตือนให้มิตรมาเขียนการบ้านด้วยนะเดี๋ยวมิตรลืมนะไม่ช่วยกันเตือนลืมนะข้อ1อันนี้หรอใช่ต้องงงอะไรวะหนูงงว่าทำไมมันเป็นเซต้าอะไรนะจะพูดอะไรy เท่ากับ a sin เซต้า
เราย้ายเซตาไปฝั่งนู้นก็คือย้ายเอไซน์สองทางลำได้ส่วนลำได้มันคือสูตรนี้ จริงๆนะเราไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ ถ้ามันจะเป็นโจทย์แบบเนี้ยใช้เทียบมาดัดตะยางไปเลย แต่ว่าในหนังสือเขาดันสอนมาแบบใช้สูตรใช่ไหมมันคือสูตรนี้ก็คือ a sin 2 pi x ส่วนแลมด้าเห็นไหมสูตรเดียวกันเลย แต่ว่าตรงเนี้ยเขาย้าย a ไปแอมพลิจูดไปใช่ไหมมันเลยกลายเป็นเขาย้าย y ส่วน a sin ไปตรงนี้ใช่ไหมลูกแล้วมันก็จะเหลือเป็น2 pi x ส่วนแลมด้าซึ่ง y ส่วน a sin มันก็คือเป็นค่าของเซตา sin คือเซตาไงลูกก็เลยเป็นเซตาเท่ากับ2 pi x ส่วนแลมด้าแค่นั้นเองก็คือถ้าเราย้ายกลุ่มนี้ไปก็คือเป็นการหาเซตาแต่ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยหาตรงนี้เลยหาเทียบมาจากตัวอย่างเลย 2.2 เมตรเท่ากับ2 พายอันนี้คือโจทย์กำหนดมาใช่ไหมว่า2 เมตรนี่ไงเราได้มาแล้วว่าตรงนี้2 เมตรแลมด้าเท่ากับ2 เมตรเนี่ยเท่ากับ2 พายก็คือ1ลูกเนี่ยความยาวตรงนี้เท่ากับ2 เมตรจากนั้นถ้าความยาวมันไม่ถึง2ล่ะมันแค่ 1.5 ล่ะแสดงว่ามันจะมาแค่นี้ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็น3 พายส่วน2ก็ที่มันจะยาวมางงอีกไหมไม่งงแล้วค่ะโอเคมาการบ้านฉันไม่ลืมฉันจะไม่ลืมอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะโลครั้งที่ 5ครั้งที่1 2 3 ข้อวันนี้วันที่10เท่าไหร่วะ14เดือน7 64 3 ข้อหน้าอะไรมั่ง2.3 หน้า45กับหน้า46หน้า44แล้วมีเดี๋ยวฉันไปตามให้ฉันลืมเมื่อกี้เลยตอนเที่ยงทักมานะตอนเที่ยงไม่ลืม3 ข้อหน้า44กับ46แล้วอย่างนี้เรียนยังไงก็แคปเอาจากมิดไงแคปแล้วก็คอยไปดูมิดก็ไม่ส่งไฟล์ให้มิดลืมวันหลังก่อนเรียนสัก2 วันทักมาเตือนให้มิดส่งไฟล์ให้โอเคค่ะมิดก็ลืมส่งวันอาทิตย์ที่18เดือน7 64ก่อน 18.00 โอเคไปพักได้เลยไปได้ไปโลดบายบายมิดบายบายมีเรียนต่อไหมเนี่ยมีครับนักคารินเพิ่งมาตอนขึ้นข้าวอะไรนะนักคารินเพิ่งมาตอนขึ้นข้าวแบบนี้ไม่เข้าใจเพิ่งมานี่เพิ่งมาเหรอตอน9:20แล้วมีเช็คชื่อไปให้ยังก็ไม่